วัสดีครับผมแบ็คซินตุมครับเย้ yeah! วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นเพลง Back in Black นะครับของวง AC/DC วันนี้คลิปนี้จะมาแนะนำในท่อนบริดนะครับท่อนบริดคือท่อนที่มันโผล่มารอบเดียวในเพลงนะครับคือท่อนช่วงนาทีที่2นาที50วินะครับโผล่มารอบเดียวนะครับเป็นลิฟเท่ๆนะครับจะเล่นประมาณนี้นะครับ ด้วยไปท่อนนี้ต่อนะครับท่อนก่อนฮุกเมื่อกี้เนี่ยค่อนข้างเท่นะผมชอบมากเลยผมก็เลยมาแนะนำก็คือตอนแรกเล่นสายเปล่าสายหกก่อนครับแล้วก็เป็นสายที่5ช่องที่5 4 25 4 2 4ตอนแรกสายเปล่าสายหกนะก็5 4 2 4สาย5แล้วก็สาย6ช่องที่3ค่อยๆไปช้าๆนะครับแล้วก็มาสาย5ช่องที่2ต่อจากนี้จะยืนพื้นที่สาย5ช่อง2นะแล้วก็มีการสลับโน้ตแล้วก็สาย6ช่องที่5แล้วก็ใส่กลับมาใส่5ช่อง2แล้วก็ใส่6ช่อง6แล้วก็ใส่5ช่อง2แล้วก็สาย6ช่อง7จะเป็นอย่างนี้นะครับใส่ที่1เล่นอย่างนี้4รอบนะครับพอมารอบที่5กับรอบที่6เนี่ยเล่นเหมือนเดิมเลยแต่ย้ายสายลงไปนะครับย้ายสายลงไปสาย5เล่นสาย5สายเปล่าก่อนเล่นเหมือนเดิมเป๊ะเลยแต่แค่ย้ายสายนะครับแล้วคราวนี้รอบที่7รอบที่8เนี่ยกลับมาเล่นสาย6เหมือนเดิมครับเล่นสายเปล่าสาย6ก่อนแล้วก็จบท่อนนะครับสรุปว่ามันเล่น8รอบนะครับรอบที่1 2 3 4 7 8เล่นสาย6ก่อนรอบที่5กับ6เนี่ยเล่นสาย5ก่อนเดี๋ยวผมลองเล่นช้าๆทั้งท่อนให้ดูนะครับจะเป็นประมาณนี จบท่อนครับเรามาฝึกกันดูสนุกดีครับเท่ด้วยโอเคพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้